วัสดีค่ะพบกับช่องอร่อยง่ายสไตล์คุณแดงนะคะเป็นการทำอาหารสำหรับครอบครัวสำหรับสมาชิกทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะแดงจะทำเมนูรสแซ่บที่ทั่วโลกรู้จักอีกเมนูหนึ่งนะคะนั่นคือต้มยำกุ้งไปทำกันเลยค่ะส่วนผสมหรือวัตถุดิบมีดังนี้นะคะอันดับแรกก็จะเป็นกุ้งนะคะเป็นกุ้งทะเลธรรมชาติกุ้งแชบ๊วยนะคะวิธีสังเกตว่าอันไหนเป็นกุ้งทะเลธรรมชาติหรือว่าเป็นกุ้งลายเสือหรือเป็นกุ้งเลี้ยงนี่สังเกตได้ง่ายค่ะถ้าเป็นกุ้งทะเลธรรมชาตินี่ที่ขาเขาจะมีสีออกส้มๆอย่างนี้นะคะแล้วจับดูนี่เปลือกของเขาจะหนานะคะอันนี้แดงใช้ครึ่งกิโล500 กรัมค่ะแล้วก็ใช้เห็ดขวางนะคะใช้เห็ดขวางนี่200 กรัมค่ะเครื่องต้มยำมีหลายอย่างนะคะมีหอมแดงกระเทียมใบมะกรูดผักชีฝรั่งข่าตะไคร้แล้วก็รากผักชีแล้วก็มะนาวค่ะสำหรับรายละเอียดนี่จำนวนเท่าไหร่แดงจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะเริ่มจากปอกกุ้งนะคะเราก็ใช้กรรไกรเนี่ยค่ะตัดตรงนี้นะคะที่แหลมๆนะคะแล้วก็เราก็เอาปลายแหลมของกรรไกรนะคะแทะไปที่หัวกุ้งแล้วก็จะมีเป็นกระเพาะอาหารของกุ้งนะคะเนี่ยเพื่อนดูนะคะแข็งๆเนี่ยอันนี้เราต้องเอาออกนะคะแล้วเวลาปอกกุ้งนี่เราต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าจะมีมันเยอะมันเนี่ยเอาไปใช้ต้มยำอร่อยมากๆค่ะต่อไปก็จะปอกกุ้งนี้กุ้งทะเลนี่ปอกง่ายนะคะเปลือกเขาจะแข็งเราจะเว้นข้อสุดท้ายไว้นะคะกุ้งเราจะได้สวยๆแล้วก็เอาคางกุ้งนะคะออกด้วยเวลาแกะตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยสีส้มๆเนี่ยก็จะเป็นมันเขาต้องระมัดระวังนะคะมันกุ้งอยู่ที่หัวนะคะสีส้มๆแล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะมีขี้กุ้งแล้วก็ไข่กุ้งนะคะขี้กุ้งนี่ก็จะเส้นเล็กๆอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆดูนิดเดียวอันนี้คือขี้กุ้งนะคะแต่สีเทาๆเขียวๆอันนี้เป็นไข่กุ้งนะคะกุ้งทะเลเนี่ยจะมีไข่อยู่ที่ข้างหลังนะคะส่วนกุ้งอื่นก็จะไม่มีค่ะสำหรับเครื่องต้มยำเราจะหั่นหรือทุบก็ได้แล้วแต่สะดวกค่ะบางอย่างเช่นว่ากระเทียมนี่เราก็จะทุบบ้างเพราะว่าเขาจะได้ออกกลิ่นเยอะๆนะคะแล้วแดงจะหั่นเครื่องต้มยำทุกอย่างให้เสร็จนะคะหั่นเสร็จค่ะรากผักชีก็ทุบไว้แล้วนะคะแล้วก็อันนี้ก็ตะไคร้นะคะใบมะกรูดนี่แดงจะฉีกบ้างแล้วเอาเป็นใบบ้างเขาจะได้สวยๆนะคะและนี่ก็หอมข่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นผักชีและนี่ผักชีฝรั่งนะคะก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะส่วนพริกเนี่ยแดงก็บุบไว้แล้วนะคะแล้วก็ใส่น้ำมะนาวไว้เพราะว่าถ้าเราบุบเสร็จวางไว้เฉยๆแล้วมันจะดำนะคะแดงก็เลยใส่น้ำมะนาวแช่ไว้แล้วอันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะคะเห็ดนี่ก็หั่นลูกหนึ่งก็หั่น2 ทีนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาเราต้มไปเนี่ยเขาจะเล็กลงมาอีกนิดหนึ่งค่ะแล้วก็ยังขาดมะนาวนะคะ
มะนาวนี่ก็คั้นกันสดๆเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราคั้นสดๆเนี่ยรสชาติเขาก็จะเข้มข้นแล้วก็หอมมากๆนะคะเดี๋ยวแดงก็จะคั้นต่อให้เสร็จนะคะวัตถุดิบหรือส่วนผสมทุกอย่างนะคะแดงเตรียมพร้อมแล้วนะคะกุ้งก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะปอกเสร็จแล้วน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆกุ้งทะเลเริ่มจากเติมน้ำ1,000 ml ต้มจนน้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำทั้งหมดลงไปนะคะใส่ให้หมดเลยค่ะพอเดือดแล้วนะคะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะอันนี้ปรุงรสชาติเลยนะคะใส่น้ำพริกเผาไป3 ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะเพราะว่าในน้ำพริกเผามันก็หวานแล้วใส่เกลือไปครึ่งช้อนชาใส่น้ำปลา5 ช้อนโต๊ะอันนี้แดงจะชิมรสชาติดูก่อนนะคะว่ารสชาติประมาณไหนเพราะว่าเวลาเราใส่กุ้งแล้วเราก็ต้องยกลงทันทีเลยค่ะปิดไฟเลยรสชาติอร่อยแล้วค่ะต่อไปก็เติมกุ้งนะคะอันนี้ต้องเปิดไฟแรงนิดนึงกุ้งใช้ได้แล้วนะคะไม่ต้องต้มนานนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เติมพริกลงไปนะคะพริกขี้หนูสวนกับพริกแดงจินดาค่ะปิดไฟได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาเติมมะนาวทีหลังนะคะมะนาวกับนมจืดนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะหอมไปทั้งบ้านแล้วค่ะเนี่ยแล้วก็เติมมะนาวลงไปนะคะใส่มะนาวไป5 ช้อนโต๊ะนะคะเพราะว่ามะนาวนี่เราต้องเติมทีหลัง
ถ้าเราเติมขณะที่กำลังเดือดจะทำให้รสชาติขมนะคะแล้วก็ไม่หอมแล้วก็ใส่นมข้นจืดไปนะคะแดงจะใช้นมข้นจืด10 ช้อนนะคะโอ้น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะหิวข้าวเลยเติมผักไปนิดหน่อยเสร็จเรียบร้อยค่ะต้มยำกุ้งทะเลเดี๋ยวไปตักเสิร์ฟทานกันค่ะแดงขอชิมรสชาติหน่อยนะคะเสร็จเรียบร้อยรสชาติอร่อยมากเลยค่ะแซ่บน่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆดูกุ้งตัวเด้งๆเลยค่ะไข่เต็มตัวเดี๋ยวได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเนี่ยน่าทานมากๆเลยค่ะรสชาติกำลังดีค่ะไม่เผ็ดมากแล้วก็รสชาติเข้มข้นดีมากค่ะความเผ็ดก็กลางๆไม่ได้เผ็ดมากนะคะเดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันค่ะแดงตักใส่ชามเรียบร้อยแล้วนะคะแดงชิมดูแล้วรสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆทานกับข้าวสวยร้อนๆเพื่อนๆสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะขอบคุณที่ติดตามชมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แดงด้วยนะคะสำหรับวันนี้แดงขอตัวไปก่อนค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ